สัญญาณเตือนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีคุ้มครอง 1. แม้จะผ่านเรื่องหนักหนามาแต่คุณกลับลุกขึ้นยืนได้ไวเหมือนมีพลังบางอย่างดึงขึ้นจากหลุมมืด 2. รอดจากเหตุร้ายแบบไม่น่าเชื่อเหมือนโชคช่วยแต่ความจริงคือแรงบุญที่เคยได้ทำได้สะสมไว้ 3. มักจะมีคนเข้ามาช่วยได้ถูกช่วงถูกเวลาไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ไม่เคยคาดคิดหรือคำพูดที่ช่วยสอนช่วยให้กำลัง 4. เจอปัญหาใหญ่แค่ไหนสุดท้ายจะมีทางออกเสมอเมื่อผ่านมาแล้วมองย้อนกลับไปยังคงไม่เข้าใจว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงเพราะมีคนบนฟ้าเฝ้ามองอยู่